แม้ปีนี้เวลาจะยังผ่านไปไม่ถึงครึ่งปีแต่ทั่วโลกต้องเผชิญกับไฟป่าน้ำท่วมคลื่นความร้อนไปแล้วนับไม่ถ้วนครับและนักวิทยาศาสตร์ได้บอกว่านี่ยังไม่ถึงจุดที่หนักที่สุดด้วยซ้ำเพราะเอลนีโญกำลังคลืบคลานกลับมาแล้วครับวันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยว่าเอลนีโญลานีญาคืออะไรปี 2569 นี้หนักจริงไหมโลกเจออะไรไปแล้วบ้างแล้วไทยเราจะโดนอะไรอีกครับก่อนอื่นต้องรู้จักตัวละคร2ตัวนี้ก่อนครับเอลนีโญกับลานีญาเอลนีโญคือปรากฏการณ์ที่น้ำทะเลในมหาสมุทรแปซิฟิกตอนกลางอุ่นขึ้นผิดปกติผลก็คือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงไทยแห้งแล้งและร้อนขึ้นครับขณะที่อเมริกาใต้กลับเกิดเหตุการณ์ฝนตกหนักในส่วนของลานีญาคือตรงกันข้ามน้ำทะเลเย็นลงทำให้ไทยและเอเชียฝนตกหนักมากขึ้นน้ำท่วมง่ายขึ้นอย่างที่เจอกันในปี 2565 และ 2568 ที่ผ่านมาครับในปี 2568 ที่ผ่านมาเราเพิ่งผ่านลานีญามาหมาดๆครับทำให้น้ำท่วมหนักทั่วไทยพื้นที่เสียหายไปกว่า 5 ล้านไร่แต่ตอนนี้เรากำลังเปลี่ยนเกียร์เข้าสู่เอลนีโญแม้เอลนีโญจะยังมาไม่เต็มที่ครับแต่ในปี 2519 นั้นก็ถือได้ว่าหนักหน่วงมากครับมกราคมปีนี้ที่ผ่านมานะครับประเทศออสเตรเลียเจอคลื่นความร้อนนะครับอุณหภูมิพุ่งสูงไปกว่า 50 องศาเซลเซียสขณะที่ชิลีนะครับไฟป่าลุกไหม้ครับมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 21 คนในเดือนมีนาคมครับประเทศสหรัฐเจอกับคลื่นความร้อนทุบสถิติที่นักวิทยาศาสตร์บอกว่าเป็นไปไม่ได้หากไม่มีการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายนที่ผ่านมาครับพื้นที่ไฟไหม้ทั่วโลกพุ่งสูงขึ้นสูงสุดเป็นประวัติการณ์เพิ่มขึ้น2 เท่าในช่วงเดียวกันของปีก่อนครับ WMO หรือองค์กรอุตุนิยมวิทยาโลกนะครับถึงกับออกมาบอกว่าโลกในตอนนี้นะครับเสียสมดุลมากที่สุดในประวัติศาสตร์การสังเกตการณ์ที่ผ่านมาครับแล้วไทยเราโดนอะไรบ้างนักวิชาการจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ประเมินว่าปีนี้ประเทศไทยจะเผชิญวิกฤตน้ำ2 ด้านในปีเดียวกันครับซึ่งฟังดูแปลกนะครับแต่เป็นไปได้จริงช่วงแรกคือช่วงเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมครับหลายพื้นที่จะเจอกับภัยแล้งร้อนจัดอุณหภูมิสูงกว่าค่าเฉลี่ยทั่วประเทศแต่พอเข้าสู่ช่วงเดือนกันยายนถึงเดือนพฤศจิกายนฝนอาจจะกลับมาหนักและทำให้เกิดน้ำท่วมได้อีกครับเพราะความแปรปรวนของสภาพอากาศยังคงสูงแม้เอลนีโญจะลดปริมาณน้ำฝนโดยรวมครับภาคการเกษตรก็กระทบหนักครับทั้งข้าวโพดข้าวอ้อยผลผลิตอาจลดลงราคาอาหารพุ่งสูงขึ้นทั้งในไทยและทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นักวิทยาศาสตร์ได้เตือนว่าถ้าเอลนีโญนี้แรงเต็มกำลังนะครับในปี 2569 อาจกลายเป็นปีที่ร้อนที่สุดหรือร้อนอันดับ 2 ในประวัติศาสตร์ครับสิ่งที่น่ากังวลไม่ใช่แค่เอลนีโญเองแต่คือมันกำลังเกิดขึ้นบนโลกที่อุ่นอยู่แล้ว 1.5 องศาจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศครับประวัติศาสตร์มนุษย์ไม่เคยเจอเอลนีโญรุนแรงบนพื้นฐานอุณหภูมิสูงขนาดนี้มาก่อนผลกระทบจริงๆอาจมาเต็มที่ในปี 2570 เพราะเอลนีโญที่เริ่มปลายปีนี้จะส่งผลแรงสุดในปีถัดไปโดยเฉพาะความมั่นคงทางอาหารและน้ำแต่นักวิทยาศาสตร์ยืนยันว่าปัจจัยหลักที่กำหนดอนาคตของสภาพอากาศยังเป็นการเผาผลาญเชื้อเพลิงฟอสซิลไม่ใช่เอลนีโญหรือลานีญาครับเอลนีโญเป็นแค่ตัวเร่งชั่วคราวนอกจากเรื่องที่กล่าวมานะครับอีกเรื่องที่จะกระทบกับทุกๆคนก็คือเรื่องของราคาอาหารครับเอลนีโญส่งผลให้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้และออสเตรเลียแห้งแล้งขณะที่อเมริกาใต้ฝนตกหนักครับทำให้ผลผลิตเช่นข้าวโพดข้าวสาลีน้ำตาลและปั๊มน้ำมันจากเอเชียลดลงมีปัจจัยซ้อนที่น่ากังวลครับคือเรื่องของสงครามในตะวันออกกลางกำลังกระทบกับการขนส่งของปุ๋ยโดยเฉพาะปุ๋ยไนโตรเจนที่ต้องผ่านช่องแคบเฮอร์มุสครับถ้าปุ๋ยถึงมือเกษตรกรไม่ทันในช่วงปลูกผลกระทบอาจจะตามมาอีก 4-6 เดือนให้หลังครับและเพื่อนๆล่ะครับคิดว่ามีผลกระทบอะไรอีกที่เกิดจากเอลนีโญและลานีญาลองคอมเมนต์บอกพวกเราในด้านล่างนะครับกลับผมนัดจาก Ideal Group Channel
ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับและพบกันต่อไปในคลิปถัดไปสวัสดีครับ